อันนี้คือไข่ข้นสุกี้ไข่ข้นรวมมิตรทะเลแล้วเธอแบบไข่เคลือบวุ้นเส้นอย่างเงี้ยเห็นปะไข่แบบเนี่ยเห็นปะเธอดูสิ่งจีนะตั้มบ้าบอเห็นปะเนี่ยดูดิชิ้นใหญ่มากเนี่ยแล้วประเด็นคืออะไรถ้าเปรียบเทียบกับหน้าฉันครึ่งหน้าได้ปะครึ่งหน้าได้ปะใหญ่มากสวัสดีจ้าขอต้อนรับสู่ช anel เกียร์ซับนะจ๊ะวันนี้เราแบบอยู่แบบริมถนนแบบเส้นใหญ่มากอึกกระทึกและตอนนี้เราอยู่ที่พรานนกตัดใหม่หรือพรานนกอะไรนะพุทธมณฑลใช่ป่ะจำไม่ได้ว่าเรียกอะไรแต่รู้ว่าพรานนกตัดใหม่คือจบแล้วประเด็นเส้นนี้มันคือเส้นที่แบบว่าเขาตัดใหม่มาสักพักใหญ่ๆแล้วเส้นนี้แต่ประเด็นคือร้านอาหารเยอะมากร้านอีเทียนก็อยู่เส้นนี้ร้านไอเจมส์ก็อยู่เส้นนี้ร้านไอเป้กุ๊กขี้เมาก็อยู่เส้นนี้ใช่ป่ะแต่ว่าคิดว่าไม่ไปกินร้านน้อง เราจะมากินร้านอื่นๆเพราะว่าร้านอาหารเขาเยอะมากจริงแต่ว่าวันนี้พี่เกียร์มาแต่เช้าใช่ป่ะพอเรามาแต่เช้าต้องกินเลยจ้ะเกาเหลาเลือดหมูกินข้าวต้มแต่เช้าแล้วร้านเนี้ยทรงข้าวต้มเป็ดคือขับรถผ่านมาคนนั่งกินหน้าร้านเต็มไปหมดเลยจนบอกว่ามันต้องมีอะไรมันต้องมีของดีอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นไปกินกันเลยดีกว่ากับร้านแรกทรงเป็ดพะโล้ไม่ใช่ทรงข้าวต้มเป็ด เช้าเบลอ8 โมงเองป่ะเข้ามาในร้านแล้วน้องเขากำลังรับออเดอร์อยู่อันนี้ก็คือเหมือนเขาบอกเขามี2ร้านอยู่ในร้านเดียวคือมีทรงข้าวต้มเป็ดกับทรงก๋วยจั๊บเจ้าของเป็นเพื่อนกันใช่ป่ะตอนเช้าเนี่ยเราก็จะสั่งนี้เลยก็คือต้มเลือดหมูครับก็คือเอาเป็นจัมโบ้เลย100คือจัมโบ้อลังมากแล้วก็เอาเป็นข้าวแห้งพี่เอาเป็นข้าวแห้งรวมพิเศษ80 บาทเดี๋ยวเราดูว่าน่ากินขนาดไหนพี่เอาแค่นี้ก่อนนะคะตอนมาเสิร์ฟอะตกใจอยู่อันนี้คือ100อันนี้คือ80เอา100ก่อนมะเธอดูสิ่งจีนะตั้มบ้าบอเห็นป่ะเนี่ยดูดิชิ้นใหญ่มากเนี่ยแล้วประเด็นคืออะไรถ้าเปรียบเทียบกับหน้าฉันครึ่งหน้าได้ปะครึ่งหน้าได้ปะใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่เวอร์แล้วเธอดูก้อนเลือดเนี่ยเลือดหลายก้อนนะเธอเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยก้อนเลือดเห็นป่ะโคตรน่ากลัวแล้วนี่ก็คือหมูกรอบเขาสับมาอย่างนี้เลยเว้ยอันนี้คือ100ย้ำอีกทีหนึ่งหมูสับก้อนฉันคุยแล้วนะล้นช้อนไปไหนตัวไหนก้อนเห็นว่ามีกระเพาะหมูมีอะไรอีกมีตับมีหัวใจเนี่ยแล้วมีหมูชิ้นด้วยใช่ป่ะตั้มเนี่ยหมูชิ้นนี่ก็หมูชิ้นเนี่ยแล้วสั่งข้าวแห้งรวม80 บาทเหมือนกันเลยเนี่ยซิ่งจีเหมือนกันใช่ปะซิ่งจีหมู2 ก้อนหัวใจใช่ป่ะเนี่ยตับกระเพาะหมูชิ้นอยู่ข้างล่างเห็นป่ะหมูกรอบบะเต็งอาจารย์นี้มีบะเต็งด้วยเดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปก่อนดีกว่ามาน้ำซุปมันมีความใสๆแต่มันมีความซุปหมูที่เข้มข้นนิดนึงมันมีความต้มเครื่องในต้มซุปแต่ว่ามันแบบไม่ได้เค็มจัดมันเค็มนัวสดได้เรื่อยๆน้ำซุปดีฉันชิมอะไรชิมเลือดมาเพราะในข้าวต้มมันไม่มีเลือดไงเอาเลือดมาก่อนเลยดีกว่าพี่ขอเอามาตัดแล้วกันนะอันนี้ไม่ไหวชิ้นมันใหญ่เกินนี่โอ้โหเลือดแน่นเด้งมากอ่ะปึ๊บเนี่ยดูดิเลือดแน่นเด้งมากสดเด้งไม่มีกลิ่นเลยแล้วถ้าเป็นข้าวต้มแห้งเขาจะมีเต้าเจี้ยวมาถ้าเกิดแบบไม่ได้ปรุงพริกอะไรเงี้ยจิ้มเต้าเจี้ยวได้จิ้มเลยดีกว่าชิมหมูกรอบแล้วเดี๋ยวชิมข้าวเขาเหมือนข้าวดีด้วยนะ
เห็นปะหมูกรอบดีเลยกรอบนอกซ้ำในขอชิมข้าวดีกว่ากับบะเต็งฉันชอบเป็นคนชอบกินบะเต็งร้านนี้ว่าอร่อยเลยตัวบะเต็งเนี่ยเค็มๆหวานๆไม่เคยมากินร้านนี้เลยมาผ่านทางนี้แหละหลายทีแล้วน้ำซุปโคตรดีอ่ะน้ำซุปนี่ชอบเลยนะเราลองอะไรดีอ่ะเราลองหมูสับไหมเราค่อยซิ่งจีแล้วดูหมูสับดิโคตรใหญ่เขาตัดครึ่งดีกว่าพี่ตั้มพี่อยากกินแบบอร่อยอ่ะพี่ไม่อยากกินทรมานอ่ะอันนี้คือครึ่งหนึ่งนะโอ้แล้วก็เดี๋ยวใส่เต้าเจี้ยวลงไปนิดนึงปึ๊บเป็นอีกร้านหนึ่งอันเขาต้มแห้งตอนเช้าเขาต้มปกติรวมถึงเกาเหลาเลือดหมูก๋วยจั๊บอะทำใหญ่หั่นมาชิ้นเต็มปากเต็มคำกินจานเดียวจุกอะฉันจะต้องมาของโปรดฉันใช่ไหมแต่ฉันขอคำนี้นะขอชิ้นเล็กเพราะชิ้นใหญ่ในชามอะไม่ไหวปึ๊บกึ้งใครจะไปกินหมดคำเดียวจะบ้าจะบอเราตั้มแกเอากล้องเข้ามาทำไมแกอยากจะโค้ดปากฉันใช่ไหมไอ้ตั้ม1 2 3เอาจริงป่ะปกติอะถ้าชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยมันจะมีความนุ่มแต่หลายร้านมันจะมีความแบบไม่ค่อยสุกร้านเนี้ยไม่มีกลิ่นไม่สุกที่ฉันไม่ชอบแต่นิ่มอร่อยเลยเอาเป็นว่าร้านทรงใช่ป่ะข้าวต้มก๋วยจั๊บทรงก๋วยจั๊บทรงก๋วยจั๊บประเด็นคือมากินได้เลยมากินได้แบบอร่อยแล้วเหมือนตอนเช้าเขาจะเป็นก๋วยจั๊บต้มเลือดหมูข้าวแห้งตอนเย็นเป็นข้าวต้มเป็ดเช้าเย็นอยู่ร้านนี้ไม่ต้องไปไหนละ โอเคขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปร้านถัดไปบอกเลยว่าพานนกอะมีร้านเด็ดเยอะจริงเด็ดจนตกใจเพราะว่าไม่ค่อยจะได้มาบ่อยๆเดี๋ยวเจอกันว้าวหิวอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นตามพี่เกียร์มาเลยกับ Eat Sit White by เกียร์แซบ EP 2 ตอนเลิศเลยล่ะ งานนี้ไม่ได้มีแค่ร้านดังนะ แต่รวมร้านหากินยากร้านคิวยาว แล้วก็ร้านที่พี่เกียร์อยากให้ทุกคนได้กิน จัดเต็ม 23 ร้าน พี่เกียร์คัดเองเลือกมาเองกับมือเลยนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันด้วยร้านกระแสแรงสุดๆชูโรสหมูแดงฮ่องกงคิวยาวแห่งยุคทั้งหอมนุ่มแล้วก็ฉ่ำลัดแอนด์ลอฟคาเฟ่สุดยอดเบเกอร์จากเชฟลัดเจ้าหญิงแห่งเบเกอรี่ต๋องริมทาง X ฟูฟ่องซีฟู้ดจัดหนักหมูกรอบจัดเต็มตัวตึงราชพฤกษ์ก๋วยเตี๋ยวตรอกลงหมูกับต้มยำโคตรเครื่องและเกี๊ยวอวบในตำนานฝูสเต๊ะสถานเต่าสเต๊ะหมูสเต๊ะเนื้อกุ้งสเต๊ะตัวโตน้ำจิ้มเข้มข้นจัดจ้านไก่เชฟเฮาส์โฮมคุกระดับเฮดเชฟกับเมนูหมูเด้งตัวดังอร่อยเด็ดทุกเมนูบุญเลิศบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างสูตรโบราณตำนาน50 ปีคิดดงข้าวหน้าเนื้อที่มีเนื้อตั้งแต่เกรดปกติจนถึง A5 เลยนะราคาเป็นมิตรด้วยอาใบมาโคขุนเนื้อทอดน้ำปลาลิ้นทอดน้ำปลาและสมองวัวทอดขมิ้นเมนูหากินยากเย็นตาโฟคอนแวนซอสโฮมเมดกับแมงกะพรุนกรุบๆตำนานกว่า50 ปีเก๋ามังกรข้าวต้มปลากับซีฟู้ดซอสสดที่เหมือนยกทะเลมาไว้ในงานเก๋าข้าวมันไก่ข้าวมันเนื้อกับเมนูห้ามพลาดข้าวมันเนื้อตุ๋นและข้าวมันลิ้นตุ๋นจ้ะข้าวขาหมูชานเทคนิคขาหมูจานยักษ์เนื้อนุ่มหนังละลายน้ำพะโล้เข้มข้นไอหนูยอดผักราดหน้ารสเผ็ดกับซอสสุดลับตำนาน40 ปีแห่งสวนสยามบอกเลยว่าสายหวานก็จัดเต็มสุดๆขนมหม้อแกงแม่ยายหม้อแกงและสุดยอดขนมไทยดีกรีมิชลินไกด์หวานกรุงรสช่องโฮมเมดกับเมนูใหม่ล่าสุดไอศครีมน้ำตาลมะพร้าว DK Bakery ขนมปังสังขยาสูตรโบราณตำนานกว่า80 ปีแห่งวัดแขก A Little Cats สุดยอดเบเกอรี่จากครูวันปรมาจารย์แห่งวงการเบเกอรี่และสายแซบก็ห้ามพลาดกับลุงหวังกะเพราพ่นไฟ1 ใน 5กะเพราในตำนานที่ทุกคนรอคอยแสนเฮงกับเมนูสุกี้เฮียหนวดจานโปรดของพี่เกี้ยพร้อมอาหารจีนฟิวชั่นตะบันตำถาดบรรลือโลกส้มตำรสแซบดีกรีแชมป์หลายเวทีขนมเส้นคุณย่าขนมจีนเส้นสดพร้อมขนมชั้นนึ่งสดจากเตาเลยนะจ๊ะปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊จุ๋มอยุธยาก๋วยเตี๋ยวเรืออันดับ 1ในใจพี่เกียร์เครื่องแน่นๆรสจัดจ้านและทั้งหมดนี่คือ23ร้านเด็ดที่พี่เกียร์เลือกมาให้แล้วอร่อยแบบไม่ซ้ำงานไหนๆ31 กรกฎาคมถึง17 สิงหาคมนี้ที่กูเม่ฮอลล์สยามพารากอนชั้นจีเตรียมท้องให้พร้อมแล้วมาอร่อยด้วยกันพี่เกียร์รออยู่นะครับมาร้านที่2เว้ยตั้มพี่อ่ะร้านนี้ไม่เคยกินแต่พี่สนใจมากเป็นร้านบ้านๆอย่างที่เห็นเลยเห็นปะร้านบ้านๆเลยและร้านนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อกับป้าตามสั่งเนื้อไม่ให้เนื้อกับป้า
ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกับป้าแล้วก็ตามสั่งลุงกับป้าคือร้านเดียวกันข้างหลังเลยแล้วที่ฉันสนใจคืออะไรรู้ป่ะคะแนนรีวิวอะ 4.4 จาก 143 คนแกร้านบ้านๆอย่างเงี้ย140 คน 4.4 มันต้องมีอะไรมันจะต้องไม่ได้เป็นการแบบว่าช่วยแชร์แล้วให้อะไรเพิ่มช่วยแชร์แล้วให้อะไรเพิ่มแต่เขามีของแถมที่ทุกคนจะได้อยู่แล้วก็คือเมื่อกี้ฉันเดินผ่านเขาบอกว่ามะม่วงน้ำปลาหวานมาหยิบได้เลยนะคะอันนี้คือกินฟรีแต่ต้องกินที่ร้านไม่ใช่ห่อกลับบ้านนะกินที่ร้านฟรีแบบระหว่างรออะไรเงี้ยหรือว่าล้างปากเงี้ยเราไปกินเลยดีกว่ากับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อลุงกับป้าหรืออาหารตามสั่งลุงกับป้าเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ก่อนข้ามสะพานอยู่ตรงที่จะยูเทิร์นเลยตั้มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เป็นที่ยูเทิร์นเลยแล้วข้างบนถ้าข้ามสะพานไปก็จะไปบางบัวทองไปพุทธมณฑลสาย2ไปเข้าไปเลยดีกว่าแต่คนน่าจะต้องเยอะแกเนี่ยคนมาตลอดเลยอะชอบจังเลยร้านอย่างเงี้ยคือมันมีความแบบเรียกว่าอะไรนะถ้าพูดตรงๆบ้านๆแต่แบบว่าดูมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือชอบกินอาหารตามสั่งตามสไตล์คนไทยอ่ะฉันก็เป็นคนไทยคนหนึ่งเนาะที่แบบว่าอาหารตามสั่งผัดกะเพราผัดพริกคะน้าหมูกรอบเลยอย่างเงี้ยเห็นแล้วแบบชื่นใจอยากกินมาเราสั่งเลยดีกว่าข้าวกะเพราเนื้อตุ๋นบวกไข่ดาวนะ60บวก10 บาทเป็น70แล้วก็ข้าวคะน้าหมูกรอบบอกแล้วว่าอยากกิน60เพราะว่าเราต้องกินผักบ้างอะไรบ้างแล้วก็เกาเหลาดีกว่าเกาเหลาเนื้อนะเอาเป็นชิ้นกับเปื่อยลูกชิ้นกับเปื่อยพิเศษ70แต่ธรรมดาเริ่มต้นที่60ร้านนี้ธรรมดาเริ่มต้น60หมดเลยโอเคเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวดูว่าน่ากินขนาดไหนเนาะมาเธอฉันมาตักมะม่วงน้ำปลาหวานก่อนเอาแบบพอกินนะอันนี้เขาให้กินฟรีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คืออย่าตักจนเกินเรียกว่าอะไรนะเกินแบบกินไม่หมดแล้วทิ้งเสียดายของเรามากัน3คนเราสั่งตักสัก6ชิ้นดีไหมตั้มเราแบ่งกันกินนะนี่6ชิ้นแค่นี้พอแล้วน่ารักแบ๊วๆแล้วก็น้ำปลาหวานไปน้ำปลาหวานเนี่ยเยอะหน่อยได้เพราะอะไรฉันเป็นพวกควักน้ำปลาหวานตั้มไปถ่ายอาหารฉันจะนั่งกินมะม่วงแกฉันว่าเยอะว่ะเยอะจนแบบก็ตกใจอยู่แล้วตอนแรกเข้ามามีอยู่2โต๊ะนั่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนั่งไปประมาณ10 กว่านาทีจะเต็มร้านแล้วข้างหลังแล้วประเด็นคืออะไรเมื่อกี้ป้ายกมาเอาซุปผักกาดดองมาให้ไม่เป็นไรครับป้าไม่เป็นไรไม่ได้สั่งปกติต้องไปตักเองอยู่แล้วอันนี้แถมฟรีให้ลูกค้า ฉันก็คิดว่าเข้ามาไม่เขาจะมีหม้อตรงนั้นเป็นหม้อซุปผักกาดดองแล้วเขาบอกว่าลูกค้าบริการตัวเองแล้วดูซุปผักกาดดองแกนี่อันนี้คือตักเองได้เลยแต่อย่างที่บอกเนอะอะไรที่เขาให้ตักเองไม่ว่าจะเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานหรือซุปอย่างเงี้ยคือแนะนำว่าตักแล้วกินให้หมดไม่ใช่ถ่ายเอาคอนเทนต์กูตักให้ดูพูนกูตักเท่าไหร่ก็ได้กากหมูกูเทไปแบบบางร้านเห็นไหมที่เขาแถมเปียตั้มใส่แบบว่าเหมือนจะแบบออกคอนเทนต์แต่ประเด็นสุดท้ายคือกินเหลือกินทิ้งกินขว้างแล้วของเขาก็ต้องเสียอันเนี้ยอยากฝากน้องๆแบบครีเอเตอร์นะว่าทำอะไรเอาให้พอดีอย่าทำให้แบบเสียของเสียได้ของคนไม่มีจะกินเยอะแยะแล้วนี่คือคะน้าหมูกรอบข้างล่างคือ60 บาทไข่ดาวคือ10 บาทแต่เมื่อกี้ฉันสั่งโปะที่กะเพราเนื้อตุ๋นแต่ว่าเขาโปะผิดแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็เท่าเดิมเพราะว่าเราสั่งไข่ดาวแค่ฟองเดียวแล้วก็เป็นกะเพราเนื้อตุ๋นดูดีมากเฮ้ยเห็นปะดูดีมากมาที่เกาเหลาแต่ว่าเหมือนเขาจะใส่ทุกอย่างไปให้ฉันเมื่อกี้สั่งชิ้นเปื่อยแล้วเกาเหลาก็เยอะอยู่นะมาอันนี้ก็คือเท่าไหร่สั่งพิเศษ70ดูใส่ตับผ้าคีริวเขาใส่ทุกอย่างลูกชิ้นแต่ไม่เป็นไรฉันกินได้อันนี้คือเป็นม้ามใช่ป่ะตั้มม้ามเนี่ยเห็นไหมนี่ตับอันนี้กระเพาะมีเนื้อตุ๋นอยู่นี่เนื้อตุ๋นตายเอากระเพราเนื้อตุ๋นก่อนนี่เนื้อเอ็นหนึบกระเพราดีด้วยนะคือมันมีความติดหวานปลายแต่ว่าเค็มนัวๆแล้วคือหอมแล้วเผ็ดกำลังดีรสแบบว่ามหาชนเค็มหวานตัดนึกออกว่าขออีกคำฉันว่ากะเพราลุงอร่อยหนึบเดี๋ยวมันมากกะเพรารสชาติดีใครชอบเอ็นนะถูกใจเลยอุ้ยน้ำซุปผักกาดดองอร่อยวะเปรี้ยวกำลังดี
น้ำซุปอร่อยแล้วเขามีเนื้อหมูแบบติดเล้งมาด้วยอย่างนี้เห็นป่ะแค่เล้งอย่าลืมนะเผื่อคนอื่นด้วยนะถ้ากินไม่หมดอย่าซีซัวตักเยอะนะของแถมโคตรดีเลยมาคะน้าหมูกรอบรสคล้ายๆกันแต่เข้มข้นเลยเผ็ดด้วยเผ็ดอร่อยเลยเอาจริงบ้างเริ่มไม่แปลกใจละ 4.4 เนี่ยไม่อยากพูดประโยคนี้เลยอะเพิ่งมันชอบแซวอะถ้าร้านนี้อยู่ใกล้บ้านนะฉันก็จะสั่งเพราะว่ามันกินง่ายเป็นรสฉันอะมีความติดหวานนิดๆไงนึกออกว่าไอ้เพิ่งบอกว่าพี่แล้วพูดได้ไหมว่าอยู่ใกล้บ้านเพราะอะไรพี่จะอยู่ทุกที่ไม่ได้ ไม่สามารถซื้อบ้านได้ทุกที่น้ำซุปอันนี้ไม่ได้ปรุงเลยนะซึ่งเขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะเธอร้านนี้จะมีความติดหวานปลายนิดนึงแต่ว่าถูกจริตฉันมันหอมด้วยซุปดีขอตับได้ไหมนี่ตั้มพี่จะกินตับแล้วนะว้าวตับลวกดีนุ่มหอมม้ามว้าวบ้านๆเอาจริงป่ะขับรถผ่านเลยแวะเหอะรับรองว่าต้องเลิฟยังไม่ได้กินมะม่วงน้ำปลาหวานฉันกลัวมะม่วงเปรี้ยวอ่ะเป็นคนไม่ชอบกินมะม่วงเปรี้ยวแต่เดี๋ยวลองดูอันนี้คือฟรีนะตักได้เลยน้ำปลาหวานนะไม่ได้แบบหวานเค็มจัดนะแต่นัวแล้วหอมพวกหอมแดงอะไรเงี้ยฉันว่าโอเคเพราะว่าอะไรแกล้มล้างปากนิดนึงมะม่วงอมเปรี้ยวเบาๆแต่แล้วแต่วันมั้งฉันว่าแล้วแต่วันเอาเป็นว่าขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านที่3บ้างเธอมาร้านที่3ร้านเนี้ยเจมส์ของเชฟเจมส์ก็เป็นน้องที่รู้จักกันประมาณนึงเลยแหละแล้วประเด็นคืออะไรทุกครั้งที่มาถ่ายอ่ะเจมส์เป็นตัวแถมตลอดเลยอ่ะแล้วก็ครั้งนี้อีกเช่นกันก็คือรอร้านเปิดแล้วก็ร้อนเจมส์ก็เป็นตัวแถมอีกเช่นกัน อยากกินไอติมนางขายครัวซองแต่ฉันชอบไอติมนางเบาๆรอร้านอื่นเปิดต่อเพราะตอนนี้มันประมาณ 10:30 ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเรามากินเจมส์บลองเจอรี่ไปกินไอติมร้านเจมส์กันนอกจากจะห้องแอร์แล้วจะบอกว่ารักน้องก็ไม่กล้าพูดเต็มปากแต่รักเจมส์นะจริงๆนะพี่รักเจมส์นะแต่ขนมเจมส์อร่อยมากคือเวลาพี่มาพานกตัดใหม่อ่ะไม่ได้ถ่ายอ่ะพี่ก็แวะกินตลอดมานั่งกับไอ้พึ่งมั่งไอ้เกรซมั่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าเธอแล้วดูกินไอติมก่อนป่ะนี่คือไอติมที่ฉันเลิฟตัวซอฟต์ครีมคือดีมาก อันนี้ใส่แมคคาเดเมียกินก่อนเลยแล้วกันเพราะทีรามิสุเดี๋ยวก็จะละลายกลัวชิมว่าน่ากินว่าปึ๊บเอาอีกว่าเป็นไอศครีมแล้วที่กินแล้วไม่ได้เวอร์นะมันรู้สึกชีวิตดีชีวิตฉันมีความสุขชีวิตฉันคือวันนี้คือฉันแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามาแล้วยังไม่6 โมงเขาปิด6 โมงป่ะถ้ามาแล้วยังไม่6 โมงอ่ะอย่างน้อยต้องเข้ามากินซอฟต์ครีมเลอะเทอะใช่ไหมมันอร่อยอ่ะคือบางทีเรากินเราก็ไม่ต้องรักษาภาพมากนะเพราะว่าแต่ฉันแก่แล้วนี่หว่าเดี๋ยวเด็กดูแล้วเป็นตัวอย่างเนาะอันนี้คือเป็นแมคคาเดเมียเห็นป่ะมาที่ทีรามิสุมัทฉะชาเขียวพงชาเขียวข้างบนอ่ะก็เริ่มแบบ
ปกติเป็นคนไม่ค่อยอินมัทฉะนะคือกินได้ไม่ใช่ไม่อินคือไม่ชอบนะกินได้แต่แบบไม่ได้แบบอู้ฉันต้องกินมัทฉะตามสมัยนิยมคือเป็นคนชอบกินกาแฟความชอบคือความสาหร่ายไม่ค่อยชัดซึ่งจริงๆชอบนะเพราะบางทีพอเรากินแล้วรู้สึกมันสาหร่ายหน่อยอ่ะฉันจะรู้สึกมันเขียวๆมันจะคาวๆอ่ะไม่ได้เขียวๆมันจะคาวๆเธอแต่เนี่ยมันมีความขมชัดและหวานน้อยสงสัยเขาให้กินกับไอตัวทีรามิสุไหมนี่กินทีรามิสุเลยนะเจมพี่ตั้งใจมาถ่ายนะวันนี้เห็นไหมพี่ละเลียดปกติมาร้านเจมมาถ่ายอ่ะพี่แถมก่อนกลับบ้านนี่ดูดิน่ากินป่ะดูดิไอตัวช็อกโกแลตเค้กข้างในอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตไงแล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะพอกินในนี้แล้วอ่ะรู้สึกชอบมากกว่าที่เป็นทีรามิสุกาแฟคือเป็นคนชอบกินกาแฟแต่แค่เวลาทีรามิสุที่เป็นกาแฟจะไม่ได้ปลื้มมากอันเนี้ยกินง่ายกว่าหอมชาเขียวชัดช็อกโกแลตก็ขมๆแล้วมันไม่หวานมากมันมีความนัวอันนี้ฉันชอบเอาจริงป่ะไม่ต้องเอาน้ำมาเลยขอทีรามิสุเพียวๆเนี่ยหนึบๆเนี่ยเห็นป่ะมาอันนี้เป็นพัฟดาร์กช็อกโอ้ยมันกรอบมากเลยอ่ะฉันว่าฉันหันทางนี้ดีกว่าฉันเริ่มจากทางนี้ก่อนดีกว่าตรงนี้มันแข็งมันลงยากมันกรอบอ่ะเนี่ยเสียงได้ยินเสียงปะมันกรอบมากโอ้เขามีหลายรสนะแต่ว่าปกติคนจะรู้ว่าฉันชอบกินดาร์กช็อกอยู่แล้วยังไม่รู้ข้างในเป็นยังไงนะแน่นปะวะตามพี่ไม่เห็นไซส์แน่นปะอุ้ยเต็มเลยเหรอขอนี่ก่อนครีมอะเมื่อกี้ที่ช้อนมันออกจะแบบมันนมหน่อยนะแต่พอกินเข้าไปแล้วมันดาร์กขอดูมั่งสีมันดูมันเป็นนมช็อกโกแลตนมมิลค์นะแต่ประเด็นคือเรียกว่าอะไรนะมันมีความเข้มข้นอยู่ประมาณนึงนะแต่ประเด็นคืออะไรรู้ว่าอีข้าวพองอะใช่เรียกว่าข้าวพองวะ ไอเนี้ยไอกรอบๆเนี้ยอันเนี้ยอร่อยจริงๆมันกรอบร่อนอยู่นะตัวพาฟอะเอาไม่ออกนี่ก็เอามือเลยแล้วกันนะเอาพับนี้ก่อนนี่พับนี้ก่อนมันร่อนมันบางอะกรอบด้วยหอมเนยมากพับหอมเนยมากว้าวมีความสุขจังเลยอ่ะแต่วันนี้ได้ชนะเลิศนะทีรามิสุอันเนี้ยชอบมากแต่วันเนี้ยแพ้ทีรามิสุมัทฉะโคตรอร่อยเอาเป็นว่ามากินข้าวหวานแล้วก็ไปข้าวต่อนะโอเคขอกินก่อนเจมพี่ไทยไม่แถมแล้วนะพี่ไทยจริงจังมากนะวันเนี้ยแล้วก็คือไม่ได้อวยน้องด้วยนะเองเก่งเจมจริงอร่อยแบบชอบเลยหิวอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นตามพี่เกียร์มาเลยกับ Eat Sit White by เกียร์แซบ EP 2 ตอนเลิศเลยละงานนี้ไม่ได้มีแค่ร้านดังนะแต่รวมร้านหากินยากร้านคิวยาวแล้วก็ร้านที่พี่เกียร์อยากให้ทุกคนได้กินจัดเต็ม23ร้านพี่เกียร์คัดเองเลือกมาเองกับมือเลยนะจ๊ะเรามาเริ่มกันด้วยร้านกระแสแรงสุดๆชูโรสหมูแดงฮ่องกงคิวยาวแห่งยุคทั้งหอมนุ่มแล้วก็ฉ่ำลัดแอนด์ลอฟคาเฟ่สุดยอดเบเกอร์จากเชฟลัดเจ้าหญิงแห่งเบเกอรี่ต๋องริมทาง X ฟูฟ่องซีฟู้ดจัดหนักหมูกรอบจัดเต็มตัวตึงราชพฤกษ์ก๋วยเตี๋ยวตรอกลงหมูกับต้มยำโคตรเครื่องและเกี๊ยวอวบในตำนานฝูสเต๊ะสถานเต่าสเต๊ะหมูสเต๊ะเนื้อกุ้งสเต๊ะตัวโตน้ำจิ้มเข้มข้นจัดจ้านไก่เชฟเฮาส์โฮมคุกระดับเฮดเชฟกับเมนูหมูเด้งตัวดังอร่อยเด็ดทุกเมนูบุญเลิศบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างสูตรโบราณตำนาน50 ปีคิดด้งข้าวหน้าเนื้อที่มีเนื้อตั้งแต่เกรดปกติจนถึง A5 เลยนะราคาเป็นมิตรด้วยอาใบมาโคขุนเนื้อทอดน้ำปลาลิ้นทอดน้ำปลาและสมองวัวทอดขมิ้นเมนูหากินยากเย็นตาโฟคอนแวนต์ซอสโฮมเมดกับแมงกะพรุนกรุบตำนานกว่า50 ปีเก๋ามังกรข้าวต้มปลากับซีฟู้ดซอสสดที่เหมือนยกทะเลมาไว้ในงาน
เก๋าข้าวมันไก่ข้าวมันเนื้อกับเมนูห้ามพลาดข้าวมันเนื้อตุ๋นและข้าวมันลิ้นตุ๋นจ้ะข้าวขาหมูชานเทคนิคขาหมูจานยักษ์เนื้อนุ่มหนังละลายน้ำพะโล้เข้มข้นไอหนูยอดผักราดหน้ารสเผ็ดกับซอสสุดลับตำนาน 40 ปี แห่งสวนสยาม บอกเลยว่าสายหวานก็จัดเต็มสุดๆขนมหม้อแกงแม่ยายหม้อแกงและสุดยอดขนมไทยดีกรีมิชลินไกด์หวานกรุงรสช่องโฮมเมดกับเมนูใหม่ล่าสุดไอศครีมน้ำตาลมะพร้าว DK Bakery ขนมปังสังขยาสูตรโบราณตำนานกว่า 80 ปีแห่งวัดแขก A Little Cats สุดยอดเบเกอรี่จากครูวันปรมาจารย์แห่งวงการเบเกอรี่และสายแซ่บก็ห้ามพลาดกับลุงหวังกะเพราพ่นไฟ1 ใน 5กะเพราในตำนานที่ทุกคนรอคอยแสนเฮงกับเมนูสุกี้เฮียหนวดจานโปรดของพี่เกี้ยพร้อมอาหารจีนฟิวชั่นตะบันตำถาดบรรลือโลกส้มตำรสแซ่บดีกรีแชมป์หลายเวทีขนมเส้นคุณย่าขนมจีนเส้นสดพร้อมขนมชั้นนึ่งสดๆจากเตาเลยนะจ๊ะปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊จุ๋มอยุธยาก๋วยเตี๋ยวเรืออันดับหนึ่งในใจพี่เกียร์เครื่องแน่นๆรสจัดจ้านและทั้งหมดนี้คือ 23 ร้านเด็ดที่พี่เกียร์เลือกมาให้แล้วอร่อยแบบไม่ซ้ำงานไหนๆ31 กรกฎาคมถึง 17 สิงหาคมนี้ที่กูเม่ฮอลล์สยามพารากอนชั้นจีเตรียมท้องให้พร้อมแล้วมาอร่อยด้วยกันพี่เกียร์รออยู่นะครับ มาร้านที่ 4เมื่อกี้เรากินร้านเจมส์เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาหาของคาวกินต่อคราวนี้คืออยากกินสุกี้ร้านนี้อยู่ในลิสต์สักพักใหญ่ๆแล้วคือร้านสุกี้กรุงเก่าคะแนนรีวิว 4.5 จากประมาณ 300 กว่าคนแล้วก็นี่เลยนี่แดงๆนี่เลยสุกี้กรุงเก่าเราไปกินกันเลยดีกว่าไปน่ากินว่ะคือแต่ละอย่างไอ้ตรงที่เป็นไข่ข้นไข่คลากอ่ะมันดูเป็นก้อนๆใช่ป่ะมันดูน่ากินมากเลยแล้วไอ้ตัวราดข้าวก็น่ากินอีผักกรอบก็น่ากินเธอแล้วคือแบบ100 ต้นๆอ่ะแล้วดูเนี่ยอันนี้คือไข่ข้นสุกี้ไข่ข้นรวมมิตรทะเลแล้วเธอแบบไข่เคลือบวุ้นเส้นอย่างเงี้ยเห็นป่ะไข่แบบเนี่ยเห็นป่ะดูแล้วแบบสายกินไข่น่าจะเยอะอยู่เนี่ยมันมีความคลักของไข่อันนี้ไม่ได้ใส่ผักนะแต่ว่าในเมนูเขาสามารถที่จะเลือกผักเพิ่มได้นี่กุ้งไซส์ไม่เล็กนะเนี่ยดูดิเห็นไหมเนี่ยไซส์ใหญ่อยู่เนี่ยกุ้งแล้วก็หมึกกรอบนี่หมึกกรอบแล้วก็เนื้อหมูหมักลูกชิ้นใหญ่อยู่นะปลาหมึกเจอแล้วก็นี่อันนี้ผักกรอบน่ากินมากเลยอ่ะเนี่ยดูความผักน่ากินมากโคตรน่ากินเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยไม่น้อยด้วยนะฉันรู้สึกว่ามันเยอะและนี่ก็คือข้าวเว้ยมาดูใกล้ๆชอบอะไรชอบไข่กุ้ง ฉันชอบไข่กุ้งแล้วก็เห็นมาข้างๆเขาจะเป็นข้าวตอนนี้เพิ่งเห็นเลยว่าเป็นข้าวใช่มันเป็นข้าวฉันสร้างเมื่อกี้เธอไม่เห็นหรอไม่ได้ฟังไงไม่ได้ฟังเนี่ยเขาไม่ยอมฟังเนี่ยแล้วมันคือเป็นไข่ข้นที่แบบผัดซอสสุกี้ฉันเดาว่าแล้วก็คือราดบนข้าวอันนี้มีน้ำจิ้ม2 สูตรต้นตำรับกับสูตรใหม่แซ่บๆชิมก่อนฉันกลัวมันพรวดนิดเดียวนะฉันกลัวมันพรวดมีความเปรี้ยวนำไม่ติดหวานด้วยนะหวานแบบหวานนัวหวานน้อยอันนี้หวานน้อยแต่ว่าเผ็ดหอมเผ็ดไม่มากแต่มีความเผ็ดพึ่งดึงให้พี่หน่อยอันนี้เป็นสูตรแซ่บฉันว่าฉันน่าจะชอบรสนี้เดาว่านะเอาจริงบ้างร้านเนี้ยน้ำจิ้มติดหวานน้อยทั้ง2 อันเลยอันเนี้ยแซ่บก็ไม่ได้เผ็ดเวอร์กว่ากันมากนะนิดหน่อยแต่ข้อดีคืออะไรมันมีความเปรี้ยวนำไม่ติดหวานแล้วก็เรียกว่าอะไรนะนัวเรามาชิมแบบออริจินอลก่อนขอชิมแบบอันนี้ไข่มันเป็นเริ่มเป็นแบบก้อนๆแล้วนะมันแห้งแล้วแต่เมื่อกี้มามันแฉะฉ่ำมากกินนี้ก่อนนะไม่ต้องปรุงเพิ่มเราก็ได้เข้มข้นเลยอันนี้ใส่วุ้นเส้นกับไข่เมนูเนี้ยสั่งไข่เพิ่มอีกนะเขาแบบสั่งแอดออนไข่ทีละ10 บาทกินหมูป่ะจริงๆชอบกินสุกี้ชอบกินหมูกับหมึกกรอบเอาจริงป่ะฉันว่าจานนี้ฉันไม่ปรุงฉันว่ารสชาติเข้มข้นกำลังอร่อยแล้วรู้สึกว่าอย่างเงี้ยอร่อยแล้วหมูไม่เด้งมากแต่นุ่มมี texture ความเป็นหมูอยู่ไม่ได้แบบหมูหมักจนเด้งๆพอหมึกกรอบชอบกินแต่ฉันชอบซอสเขานะผัดแล้วมันกำลังพอดีเลย
แต่ไอตัวที่เป็นผักกรอบอ่ะอาจจะต้องใส่ซอสเพิ่มชอบซอสอันนี้ผัดดีมาที่กินที่เป็นผักกรอบอันนี้น่าจะแบบนัวๆหอมกระทะอันนี้นัวน้ำจิ้มไม่ครับอันนี้น้ำจิ้มชัดมากซึ่งอันนี้ไม่ต้องเติมแล้วนะสำหรับพี่เกียร์อันนี้คืออร่อยแล้วอันนี้ถ้าชอบเข้มข้นต้องเติมแบบแซ่บเลยนะฉันว่าใส่เยอะได้อยู่เห็นไหมใครว่าฉันไม่กินผักขี้โมกินผักเก่งจะตายชอบแบบแซ่บแต่แค่รู้สึกว่าเป็นที่ไข่ข้นอ่ะมันดันนัวกว่ามันนัวแบบกลมกว่าถ้าอยากได้รสแบบเนี้ยฉันว่าสั่งอันเนี้ยแล้วสั่งผักเพิ่มแอดออนผักเพิ่มแล้วได้รสนี้เลยฉันชอบรสไข่ข้นมาที่นี่ข้าวแล้วเขามีกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่มีกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเห็นป่ะอันนี้ก็อันนี้รสเดียวกันชอบความไข่ข้นกินบ้างถ้ามานะสั่งแบบไข่ข้นคือเลิศอันนี้ดีแต่ว่าพอใส่น้ำจิ้มอ่ะมันไม่กลมเท่าอันนี้อันนี้กลมกว่ามันก็ได้ความแซ่บเพิ่มจากคอนเฟิร์มไม่ต้องใส่อร่อยเร็วอันนี้ร้านที่ไหนร้านซี่เดี๋ยวไปร้านถัดไปเดี๋ยวเรากินหนักหลายร้านละไปหาเป็นพวกกินอะไรเบาๆเบาไหมวะไม่เบาหรอเลอะหรอเลอะกินข้าวฉันไม่ได้นั่งไหว้เจ้าพึ่งมันก็ต้องเลอะบ้างพึ่งบอกต่อไปกูไม่ทักแล้วอย่าทำมันทำไปเลยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันร้านถัดไปขอกินก่อนร้านนี้คะแนนรีวิวดีมาก 4.6 จาก 1,500 คนโคตรโหดอ่ะถ้า 4.6 อ่ะฉันไม่ค่อยเชื่อว่าแบบจะแถมโปรโมชั่นอยู่แล้วไงก็เลยคิดว่า Google Map น่าจะเชื่อถือได้ในกับร้านนี้อะไรเงี้ยร้านนี้ชื่อว่ายู่เฮงตอนแรกอยากมากินอ่ะเพราะเห็นแบบเขาจะเป็นแนวเรียกว่าอะไรนะเป็นแนวกับข้าวต้มแต่เปิดตั้งแต่ 11 โมงแล้วก็ประเด็นคืออะไรประเด็นคือเขาก็จะมีแนวแบบอาหารจีนอาหารนู่นอาหารนี่แล้วดูน่ากินเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันเลยดีกว่ากับร้านยู่เฮงกับพรานนกตัดใหม่วันเดย์จ้ะไปแกฉันจะบอกว่าร้านเนี้ยพอชั่นใหญ่อยู่นะตั้มคือมาแบบเป็นปลากระพงเนี้ยคือเม็ดมะม่วงอัดมาขนาดเนี้ยแล้วประเด็นคือเมื่อกี้พี่เจ้าของร้านมาใช่ป่ะเราเขาก็บอกว่าผัดผักที่นี่อร่อยนะแล้วคืออะไรอินิบาจี้คือเขาบอกดีกูก็สั่งเราก็คือบอกว่างั้นเอากุยช่ายขาวแล้วกันผัดเต้าหู้หมูสับเลยอย่างเงี้ยหมูกรอบด้วยแล้วเนี่ยประมาณ150มั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ตัวใหญ่นะ ใหญ่แล้วเต้าหู้ดูก้อนเต้าหู้ก่อนนี่ฟาดไปเพิ่งหัวแตกเลยนะอันเนี้ยเนี่ยดูผักดูหมูกรอบเห็นนะอันนี้หมูสับปลาเค็มทอดรสปะเห็นแล้วแบบตอนวางนะกินปลาเค็มมาก่อนเลยตกหน้าเลยเป็ดพะโล้ตามมาดูใกล้ๆเห็นปะเนื้อแน่นๆแล้วชอบน้ำอย่างเงี้ยน้ำแบบมีความแบบข้นๆอย่างเงี้ยนะมันจะมีความหนืดๆนิดนึงนะตั้มเนอะเนี่ยดูเด็อันนี้ปลากระพงยู่อีฉันเดาว่าน่าจะเป็นแบบมันซอสเปรี้ยวๆหวานๆเป็นปลากระพงทอดแล้วคือเยอะนะเนี่ยแล้วเธอดูเม็ดมะม่วงก่อนบ้าโลเท่าไหร่ก่อนเม็ดมะม่วงเดี๋ยวนี้แทบจะแพงกว่าอัลมอนด์แล้วนะดีไม่ดีแพงกว่าอัลมอนด์อีกเนี่ยแล้วดูเนื้อปลาแล้วก็อันนี้เป็นยำ4 สลิดเนี่ยตั้มอันนี้เป็นปลาสลิดใช่ป่ะทอดกรอบเนี่ย
เป็นบ้าเนี่ยกุนเชียงอุ้ยไข่แดงเค็มไข่เค็มกุนเชียงหมูแผ่นเกี๊ยมฉ่ายผักกาดดองเนี่ยเห็นไหมตอนแรกก็คือราคามันจะค่อนสูงไปไหมนะ อันนี้คือตอนแรกในหัวแต่คือรู้อยู่เขาเป็นร้านอาหารดีๆเขาใช้วัตถุดิบดีแต่พอมาเสิร์ฟอ่ะฉันว่าไม่แพงส่วนนี้คือข้าวต้มธัญพืชข้นๆแบบนี้เอาจริงฉันเห็นมา2ร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านที่ฉันรู้สึกว่าน่ากินและอีกร้านนึงก็คือร้านใหม่เอี่ยมที่ตรงบรรทัดทองเป็นข้าวต้มธัญพืชแบบนี้เลยสั่งข้าวต้มให้แม่4 ถ้วยกลับบ้านอ่ะข้าวต้มอร่อยมากมันมีความกรึบๆอ่ะไอตัวลูกเดือยหรือตัวบาเล่ลูกเดือยเราเริ่มที่อะไรก่อนเราต้องเริ่มด้วยผักเพราะหมอบอกว่าอะไรจ๊ะการที่เรากินผักก่อนมันจะทำให้เราไม่อ้วนแต่ไอ้4 ร้านแรกไม่นับนะ 4 ร้านแรกไม่นับนะ เริ่มที่ผักตะเกียบหมูกรอบ ไม่ได้เขี่ยเว้ยหนีบเลย ไม่ได้เขี่ยด้วยติดเลยแต่ว่าเรากินโปรตีนพร้อมกับผักไงเค็มนัวติดหวานปลายแล้วหมูกรอบอ่ะมานานมากแล้วนะมาเป็นจานแรกเลยกรอบอยู่ฉันอยากกินกับข้าวต้มเลยอ่ะเอาเต้าหู้ไม่เอาหมูกรอบนะเอาผักฉันว่าผัดผักเขาดีนี่ถ้าเกิดไม่ติดว่ากว่าจะถึงบ้านก็เย็นอ่ะฉันว่าฉันจะซื้อผัดผักฝากแม่อยู่นะมันเค็มนัวแบบจีนอ่ะเค็มนัวติดหวานปลายมาที่เป็ดพะโล้ไหมนี่เป็ดพะโล้แล้วเดี๋ยวจะจิ้มพริกน้ำส้มคือดูดีมากหรือพริกอะไรวะเนี่ยขอชิมก่อนนะมันคือน้ำจิ้มไก่ที่เปรี้ยวนำอร่อยว่ะมันมีความเป็นแบบน้ำส้มเป็ดพะโล้ประมาณนึงแต่มันมีรสเหมือนน้ำจิ้มไก่ผสมด้วยเป็ดนุ่มหนึบหอมเป็ดพะโล้ที่นี่ดีเข้ากับน้ำจิ้มเลยตั้มมาที่หมูสับปลาเค็มไหมกรอบๆเลยเธอหอมเค็มแบบเกินความนัวมานิดนึงแต่มันเหมาะกับการที่เราบีบมะนาวซีกหนึ่งนะอีกซีกหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาพริกคลุกกับหอมแดงรู้สึกอันนี้เลิฟฉันว่าแม่ฉันชอบบีบมะนาวกินกับพริกกินกับข้าวต้มอร่อยแล้วเทคเจอร์กรอบนอกแบบกรอบข้าวต้มจำกรอบข้างในอ่ะมีหมูหนึบๆหน่อยแล้วคือทั้งแบบเท็กซ์เจอร์หมูทั้งแบบความเค็มปลาเค็มไม่ห่วงอ่ะมาชิมที่ยำเอาปลาสลิดก่อนเลยนี่ปลาสลิดกับผักกาดดองเลยแล้วกันนี่ขอน้ำยำด้วยฉันอยากชิมน้ำยำจังเลยอ่ะน้ำยำที่นี่ก็จัดแบบไม่ได้เผ็ดจัดนะเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานตัดยำอ่ะมีความหวานแต่ไม่ได้หวานโดดหวานแบบตัดให้มันไม่โดดเกินอ่ะแต่เปรี้ยวเค็มอร่อยเลยตื่นราดข้าวต้มเลยนี่ปลาสลิดไม่ค่อยเค็มตั้มปลาสลิดดีขอกุนเชียงกับหมูแผ่นนี่กุนเชียงกับหมูแผ่นของดีละกุนเชียงอร่อยหมูแผ่นดีมาที่จานสุดท้ายปลายุ่ยอีกผมอยากรู้ซอสเขานี่มันหวานอันนี้เด็กชอบฉันตักเลยนะแล้วตักเป็นมะม่วงด้วยเป็นมะม่วงแน่นมากไม่แน่ใจว่าน้ำมะขามเปียกไหมเบาๆไม่จัดมากมันแบบเค็มๆหวานๆแต่แบบเปรี้ยวนิดหรือเปล่าวะหรือลิ้นฉันเพี้ยนวะนิดนึงปลาสดมากปลากระพงทอดกรอบความพอใจคืออะไรรู้ป่ะเป็นมะม่วงแน่นคนกินติดหวานนิดนึงนะจานนี้คือชอบเลยปลาอร่อยพาผู้ใหญ่มากินเธอเอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นร้านดีๆอีกร้านนึงในย่านพานนกตัดใหม่เขาเหมือนเป็นรุ่นที่3แล้วก็มีตำนานมาเขาบอกอยู่แถวๆสี่แยกไฟฉายมาก่อนคือถ้าเกิดมากินข้าวต้มก็ได้มากินแบบอาหารจีนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเธอแล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อของกลับบ้านดีไหมเพราะว่า5 ร้านละแล้วแต่ละร้านนะ3 อย่าง 4 อย่าง 5 อย่างคนบ้าอะไรฉันไง เดี๋ยวเจอกันกินก่อนดัง
ยังไม่ถึงร้านของฝากเลยตั้มเหลือร้านของฝากอีกร้านหนึ่งแล้วเราไปเห็นร้านไอศครีมร้านหนึ่งใช่ป่ะแล้วเราตั้งใจจะมากินไอศครีมร้านนี้เว้ยแล้วก็คือแกเห็นว่าข้างหลังคืออะไรเครื่องมือครับคือไม่พามาซื้อเครื่องมือด้วยเอาจริงตั้มเมื่อกี้เราขับรถเลยไปแล้วนะเพราะเราอะหาร้านไม่เจอเราเข้าใจว่าร้านอะอยู่ตรงริมถนนตรงนู้นแล้วร้านไม่รู้อยู่ตรงไหนหาไม่เจอแล้วต้องโทรถามเขาสรุปอยู่ในเวิร์งเครื่องมือครับชุยช่ำๆเป็นร้านไอศครีมโฮมเมดที่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากกินคะแนนรีวิวดีแล้วชื่อมันล่อตาล่อใจหายากไปไหนวะฉันตกใจตอนแรกขับเลยไปแล้วด้วยต้องวนกลับมาใหม่มาชุยช่ำๆเธอร้านนี้เขาจะเป็นแบบไอศครีมโฮมเมดเมื่อกี้ถามน้องเขาละเขาบอกเขาปั่นกันอยู่หลังร้านเลยขนมปังก็ทำเองใช่ป่ะครับแล้วคราวนี้ก็คือไอศครีมเขาจะมีทั้งหมดวันนี้มี8รสก็สลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละสัปดาห์แต่เขาก็จะมีรสที่เป็นแบบเบสพื้นฐานอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเอา1ลูก75 บาท2ลูกก็คือ120เอา1ลูกก็พอเพราะว่าเราจะได้กินหลายๆรสก่อนแล้วก็คือเดี๋ยวไปวางถ่ายให้ดูสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่เอาเป็นคอฟฟี่อัลมอนด์1นะครับแล้วก็เอาเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่อีก1แล้วก็ช็อกโกแลตอีก1 3สกู๊ปนะครับแล้วก็นี่เธอเขามีอันนี้ขนมปังโชกุปังแบบสังขยาแล้วชุดหนึ่ง60 บาทเป็นขนมปังลูกๆ4ลูกเล็กๆไม่ใหญ่มากเอาสักชุดหนึ่งอันนี้60 บาทใช่ไหมครับเอาชุดหนึ่งครับทานนี้นะครับไปนั่งรอว้าวเธอตอนแรกคิดว่าจะอิ่มเอาจริงสารภาพเมื่อกี้กับตั้มกับพึ่งอะจะมาไม่มาร้านนี้จะมาไม่มาร้านนี้เพราะอะไรอิ่มไม่เสียโอกาสมาก็มาคราวนี้เนี่ยพอมาเสร็จแล้วรู้สึกแบบดีที่ตัดสินใจมาแล้วประเด็นคือไอศครีมอะคือเต็มถ้วยอย่างนี้เลยนะสกู๊ปหนึ่ง75 บาทก็ไม่น้อยนะแน่นเนี่ยมันล้นขึ้นมาอย่างนี้เลยป่ะอันนี้เป็นคอฟฟี่อัลมอนด์นะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตของไอ้พึ่งเดี๋ยวฉันจะชิมนิดเดียวเพราะฉันใส่เข้มไงฉันก็จะกินช็อกโกแลตกับกาแฟเป็นหลักส่วนนี้เป็นช็อกโกแลตธรรมดานี่เห็นนะน่ากินเนาะประเด็นคืออีโชกุปังกับขนมปังสังขยาอันนี้60 บาทแต่ถ้าเกิดใครสั่งเป็นเซตเอาไอศครีมอีก1สกู๊ปเขาก็จะเป็น120ก็คือเหมือนลดไป15 บาทเราไอศครีมก่อนเพราะมันจะละลายแล้วสตรอเบอรี่โยเกิร์ตก่อนขอชิมของพึ่งแค่คำเดียวนะแต่คำใหญ่มันหนึบมันมีความหนึบอยู่นะเดี๋ยวฉันพูดอะไรไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันแซวอัลตร้าสมูทฉันไม่ได้แซวนะกินพี่ขอโทษมาไอศครีมมีความนุ่มแล้วก็คือเนื้อแน่นมากเลยอ่ะ ไหนบอก ไม่ คำ บ เดี อ ยว กคำเดียวอ่ะ ไม่มันสดชื่น พี่อิ่มอยู่ไงพี่อยากได้ความสดชื่นมาชี้หน้าทำไมกินคำที่2มีปัญหาอะไรไม่พอก็สั่งใหม่แค่นั้นเองตอนแรกเข้าใจว่ามันจะเป็นแบบแนวซอเบต์หรือเป็นเชอร์เบตเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่มันเป็นนมแล้วแบบหอมแล้วเปรี้ยวกำลังอร่อยหวานไม่มากมาสายแบบชั้นมั่งใส่ช็อกโกแลตฟึบเนี่ยมันมีความแบบเป็นว่ามันมีความหนึบนะหวานน้อยมันยังมีความแบบไม่ได้ดาร์กแบบดาร์กอ่ะแต่พอหวานน้อยแล้วว่ามันทำให้รู้สึกมันความเข้มมันเพิ่มขึ้นนิดนึงอร่อยใครไม่ชอบกินแบบหวานอ่ะอันนี้ดีร้านหายากนิดนึง อย่าขับเลยแกเห็นป้ายเครื่องมือครับเลี้ยวมาได้เลยแกมาที่คอฟฟี่อัลมอนด์น้องเขาบอกว่าสายเข้มๆต้องกินพวกนี้ชาเขียวกาแฟช็อกโกแลตเห็นป่ะเนี่ยอันนี้ถูกใจที่สุดเลยกาแฟเข้มมากข้างในมันเป็นอัลมอนด์กรึบแล้วเหมือนเป็นช็อกโกแลตชิพใช่ปะเป็นช็อกโกแลตที่แบบเคี้ยวกรุบแต่ที่ชอบคืออะไรใครที่ชอบไอศครีมที่แบบไม่ได้หวานอ่ะเป็นไอศครีมที่แบบกาแฟฉันว่าแกน่าจะชอบร้านนี้ว่ะวันนี้อร่อยมากชอบมากกว่าช็อกโกแลตอีกอร่อยเลยมาที่โชกุปังกับสังขยาดีไหมเห็นนะหนึบเธอเนยนอนก้นด้วยมันไม่ใช่แบบเนยเยอะออกมานะมันมีความไขมันเบาๆเดี๋ยวเราลองมาฉีกลูกต่อลูกเพราะเมื่อกี้มันเป็นแบบคนละลูกไงเอาลูกนี้เลยแล้วดูข้างในเนื้อข้างในฟึบเนี่ยเห็นป่ะฟึบว้าวสังขยาดูดีนะมากินสังขยาอร่อยมากหอมมันหวานกำลังอร่อยเข้มข้นขนมปังอร่อยเธอขออีกคำ
เดี๋ยวจะได้โซโล่ละเธอเอ้ยว้าวมองไม่เห็นกำลังสังเกตว่าฉันเห็นพวกอะไรนะใบเตยปั่นๆอยู่ข้างในหรือเปล่าก็อยากเห็นไงเพราะบางร้านน่ะเขาจะมีแบบใบเตยปั่นๆแล้วกองไม่หมดอยู่ในนี้ เรารู้สึกสบายใจที่เป็นใบเตยแท้อะไรอย่างเงี้ยนึกว่าเอาเป็นว่าชุยๆช่ำๆชื่อแบบก็ไม่ค่อยสนใจใครนะเพราะเวลาเรียกยากนิดนึงคนไม่ชินแต่ว่าไอศครีมอร่อยเลยใครชอบเข้มๆแนะนำนี่เลยกาแฟคอฟฟี่อัลมอนด์ใครไปสดชื่นไปนี่เลยแล้วแบบอยากกินหวานๆมีอะไรเนี่ยพวกวานิลลาอะไรเงี้ยดีแล้วอย่าลืมเจอป้ายเครื่องมือครับเหลียวเข้ามาได้เลยเธอขนมปังอร่อยเขามีบราวนี่มีโทสต์มีอะไรด้วยใครอยากจะเลยมาลองดูฉันว่าไม่น่าจะผิดหวังเอาเป็นว่ากินก่อนแล้วเดี๋ยวไปซื้อของจริงๆแล้วเพราะร้านเมื่อกี้ก็บอกจะไปซื้อของฝากยังไม่ได้ซื้อสักทีนึงเดี๋ยวไปซื้อของฝากเสร็จแล้วเดี๋ยวปิดจบวอล์กแล้วเดี๋ยวซื้อของกลับบ้านให้แม่ละไม่ที่ใช้ช้อนเพราะอะไรเมื่อกี้สังขยาไม่เยอะพอ ตักเป็นก้อนเลยนี่เธออันนี้ก็คือพายวิจิตราจำได้ป่ะฉันไปซื้อที่สัมมกรบ่อยมากข้างๆอาเจกตอโต้งอ่ะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอ่ะแล้วประเด็นคือเขามีเปิดหลายที่ขายอยู่นะนี่เขามีขายอยู่ในปั๊มบางจากด้วยก็เลยแบบว่าแวะมาซื้อเพราะว่าไม่ต้องไปถึงสัมมกรแล้วไงเพราะไหนๆมาแถวนี้อยู่แล้วแล้วคนที่อยู่แถวเนี้ยก็ไม่ต้องไปสัมมกรไงก็มาซื้อที่นี่ได้อะไรเงี้ยน้องครับเดี๋ยวพี่เอากล่อง4ชิ้นเนาะ1ชุดนะเอาเป็นลูกตาลล้วนแล้วก็กล่อง9ชิ้นเป็นลูกตาล6แล้วก็เอาเป็นลำไย3ลำไยนี่รสใหม่หรอไม่เคยเห็นใช่ไหมเอา2กล่อง4ชิ้นกับ9ชิ้นโอเคครับได้ของฝากเรียบร้อยแล้วนี่ก็คืออะไรคือของตั้ม4ชิ้นของแม่ชั้น9ชิ้นแล้วก็คือหลักๆอ่ะก็คือเขามีไส้คาวมีไส้มะพร้าวด้วยปกติซื้อแต่ว่าที่บ้านอ่ะจะชอบไส้ลูกตาลซึ่งเป็นแบบเรียกว่าไฮไลท์หรือเป็นอิสมัตของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ตั้มก็เอาลูกตาลอย่างเดียวใช่ป่ะของฉันอ่ะเห็นมีลำไยฉันเลยอยากลองเธอเอาเป็นว่าปิดจบวอล์กเลยแล้วกันเนอะวันนี้กับ One Day Eat ทานนกตัดใหม่ก็สนุกสนานนะคือคาว2ใช่ปะไม่ใช่คาว4หวาน2คือคาว2หวาน1คาว2หวาน1แล้วคือมาซื้อของฝากก็ถือว่าเป็น7ร้านที่แบบว่าเป็นร้านดีๆร้านบางร้านนะไม่ใช่ร้านในสายตาของคนนอกพื้นที่เป็นร้านที่แบบคนพื้นที่กินคะแนนรีวิวดีแต่ว่าคนพื้นที่ไม่ค่อยรู้จักก็มีอย่างร้านลุงป้าร้านต้มเลือดหมูคนเยอะมากร้านที่เจมอร่อยอยู่แล้วไอ้นี่ทีรามิสุมัทฉะโคตรอร่อยคือไม่พอคืออร่อยชิบหายจริงๆแล้วก็มาร้านสุกี้อ่ะแนะนำนะไอ้ตัวที่เป็นไข่ข้นอ่ะโคตรอร่อยคือไข่ข้นไม่ต้องเติมอะไรแล้วกินไข่ข้นไปเลยเลิศมากแล้วก็มายูเฮงคือกับข้าวอร่อยมากนี่กำลังคิดว่าเดี๋ยวจะต้องพาแม่มาซ้ำและสุดท้ายร้านไม่รับนะแต่หาไม่เจอ ฉุยชำๆแกไอติมอร่อยถ้าคนที่ชอบไอศครีมชอบขนมหวานที่หวานน้อยแล้วคือเป็นโฮมเมดแบบโฮมเมดจริงๆอ่ะแนะนำแล้วก็คือแบบว่าเครื่องมือครับนี่แหละอยากขับเลยเจอเครื่องมือครับเลี้ยวเข้าไปเจอเลยเอาเป็นว่าปิดจบบล็อกเลยแล้วกันนะถ้าเกิดใครชอบบล็อกนี้ของพี่เกียร์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกียร์ด้วยที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงเจอกันใหม่อ้อแล้วก็ลืมบอกไปว่าพี่เกียร์จะมีงานไม่ใช่จะมีแล้วซึ่งช่วงนี้ไม่แน่ใจว่ากำลังมีงานวันแรกหรือว่ารันไปแล้วสักอาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนตามไปกินได้พี่เกียร์มีร้านเด็ด23ร้านอร่อยที่คัดมาให้แล้วว่าเด็ดจริงๆเป็นรสที่พี่เกียร์อยากให้ทุกคนลองกับงาน Eat Seat Wise by เกียร์แซ่บ EP 2 ตอนเลิศเลยล่ะแล้วร้านหลายๆร้านนะไม่ออกงานจ้ามาอยู่ในงานนี้เราไปเจอกันได้ที่กูเม่ฮอลล์สยามพารากอนชั้นจีใช่พี่เกียร์จะอยู่วันเสาร์อาทิตย์นะอยู่ทั้งวันเลยแต่ถ้าเป็นวันทำงานขอทำงานก่อนเก็บเงินก่อนแล้วตอนเย็นๆตอนหลังงานเลิกสัก6 โมงถึงสักประมาณ3 ทุ่มพี่เกียร์ไปสแตนด์บายรอทุกคนอยู่ที่นั่นอยากเจอกันไปเจอกันรับรองว่าทั้งอร่อยทั้งมีความสุขกับพี่เกียร์โอเคพี่เกียร์ไปก่อนนะจ๊ะจุ๊บๆบ๊ายบาย หิวอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นตามพี่เกียร์มาเลยกับ Eat Sit White by เกียร์แซบ EP 2 ตอนเลิศเลยล่ะ งานนี้ไม่ได้มีแค่ร้านดังนะ แต่รวมร้านหากินยากร้านคิวยาว แล้วก็ร้านที่พี่เกียร์อยากให้ทุกคนได้กิน จัดเต็ม 23 ร้าน พี่เกียร์คัดเองเลือกมาเองกับมือเลยนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันด้วยร้านกระแสแรงสุดๆชูโรสหมูแดงฮ่องกงคิวยาวแห่งยุคทั้งหอมนุ่มแล้วก็ฉ่ำลัดแอนด์ลอฟคาเฟ่สุดยอดเบเกอร์จากเชฟลัดเจ้าหญิงแห่งเบเกอรี่
ต๋องริมทาง X ฟูฟ่องซีฟู้ดจัดหนักหมูกรอบจัดเต็มตัวตึงราชพฤกษ์ก๋วยเตี๋ยวตรอกลงหมูกับต้มยำโคตรเครื่องและเกี๊ยวอวบในตำนานฝูสะเต๊ะสถานเต่าสะเต๊ะหมูสะเต๊ะเนื้อกุ้งสะเต๊ะตัวโตน้ำจิ้มเข้มข้นจัดจ้านไก่เชฟเฮาส์โฮมคุกระดับเฮดเชฟกับเมนูหมูเด้งตัวดังอร่อยเด็ดทุกเมนูบุญเลิศบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างสูตรโบราณตำนาน 50 ปีคิดด้งข้าวหน้าเนื้อที่มีเนื้อตั้งแต่เกรดปกติจนถึง A5 เลยนะราคาเป็นมิตรด้วยอาใบมาโคขุนเนื้อทอดน้ำปลาลิ้นทอดน้ำปลาและสมองวัวทอดขมิ้นเมนูหากินยากเย็นตาโฟคอนแวนต์ซอสโฮมเมดกับแมงกะพรุนกรุบตำนานกว่า 50 ปีเก๋ามังกรข้าวต้มปลากับซีฟู้ดซอสสดที่เหมือนยกทะเลมาไว้ในงานเก๋าข้าวมันไก่ข้าวมันเนื้อกับเมนูห้ามพลาดข้าวมันเนื้อตุ๋นและข้าวมันลิ้นตุ๋นจ้ะข้าวขาหมูชานเทคนิคขาหมูจานยักษ์เนื้อนุ่มหนังละลายน้ำพะโล้เข้มข้นไอหนูยอดผักราดหน้ารสเผ็ดกับซอสสุดลับตำนาน 40 ปีแห่งสวนสยามบอกเลยว่าสายหวานก็จัดเต็มสุดๆขนมหม้อแกงแม่ยายหม้อแกงและสุดยอดขนมไทยดีกรีมิชลินไกด์หวานกรุงรสช่องโฮมเมดกับเมนูใหม่ล่าสุดไอศครีมน้ำตาลมะพร้าว DK Bakery ขนมปังสังขยาสูตรโบราณตำนานกว่า 80 ปีแห่งวัดแขก A Little Cats สุดยอดเบเกอรี่จากครูวันปรมาจารย์แห่งวงการเบเกอรี่และสายแซ่บก็ห้ามพลาดกับลุงหวังกะเพราพ่นไฟ1 ใน 5กะเพราในตำนานที่ทุกคนรอคอยแสนเฮงกับเมนูสุกี้เฮียหนวดจานโปรดของพี่เกี้ยพร้อมอาหารจีนฟิวชั่นตะบันตำถาดบรรลือโลกส้มตำรสแซ่บดีกรีแชมป์หลายเวทีขนมเส้นคุณย่าขนมจีนเส้นสดพร้อมขนมชั้นนึ่งสดจากเตาเลยนะจ๊ะปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊จุ๋มอยุธยาก๋วยเตี๋ยวเรืออันดับหนึ่งในใจพี่เกียร์เครื่องแน่นๆรสจัดจ้านและทั้งหมดนี่คือ 23 ร้านเด็ดที่พี่เกียร์เลือกมาให้แล้วอร่อยแบบไม่ซ้ำงานไหนๆ31 กรกฎาคมถึง 17 สิงหาคมนี้ที่กูเม่ฮอลล์สยามพารากอนชั้นจีเตรียมท้องให้พร้อมแล้วมาอร่อยด้วยกันพี่เกียร์รออยู่นะครับ